เรือกำลังล่องออกจากเขื่อนค่ะเรือใหญ่นะคะนะเลยกระทาครึ่งชั่วโมงมันนี่ก็เรือใหญ่ล่องออกก็เรือพี่นาดีจังล่องเขาค่ะพนักงานเพิ่นก็บอกทางโฟนเนาะค่ะเนาะทางมาริโฟนว่างั้นเด้อบอกครับช้าๆค่อยๆเราเรือออกแล้วจังเข้าเพิ่นบอกก็ต้องทำตามมันนะคะอันนี้เรือใหญ่กำลังออกล่องออกจากเขื่อนค่ะ